ตอนนี้ผมปล่อยให้มันขับเองนะครับนี่ความเร็ว100นะครับดูนะข้างหน้าชะลอนะผมไม่เบรกด้วยนะผมไม่เบรกนะอันนี้สาบานว่าไม่ได้เหยียบเบรกขานะครับรถมันชะลอให้แล้วรถมันชะลอให้แล้วนะครับโคตรเจ๋งเลยเปลี่ยนเลนหน่อยโอ้โหทำเร่งให้ด้วยเร่งให้ด้วยโอ้โหทำเป็นเล่นไปเป็นไงดูเนี่ยมันขับเองตลอดเลยโคตรเจ๋งเลยทำเป็นเล่นไปนี่แล้วก็ชะลอต่อนะครับชะลอต่อให้พอเขาเปลี่ยนซ้ายออกไปรถมันเร่งเองอันนั้นโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้เกิดทันในยุคที่มอเตอร์ไซค์คันละ1,279,000 บาทมันขับเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวดูคติ Multi Strada V4S 2021 นะครับผมเคยทำคลิปรีวิวเมื่อ 2 ปีที่แล้วเกี่ยวกับดูคติ Multi 1,200S ผมเคยพูดคำว่า 1,200S นี่ผมว่าน่าจะถึงทางตันแล้วดูคติใส่ทุกฟังก์ชันที่จัดเต็มจริงๆผมขออนุญาตถอนคำพูดนะครับเพราะวันนี้ดูคติ Multi Strada V4S ซึ่งมาแทนที่ในตัว1260แล้วก็1,200ที่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับมีฟังก์ชันที่เหนือกว่าได้อีกถามว่าโอเคจอสีโชว์ไฟฟ้ามีเป็นพื้นฐานแล้วผมว่าดูคติใช้อารมณ์นี้มานานแล้วแต่สิ่งที่อยากจะพามาชมก่อนเลยอย่างแรกคืออะไรดูคติ Multi Strada V4S มีเรดาร์ทั้งหน้าแล้วก็หลังคำว่าเรดาร์นี่คืออะไรเรดาร์ก็คือมันจะตรวจจับข้างหน้าว่ามีรถมีอะไรไหมอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อใช้ในการคำนวณเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control คำว่า Cruise Control เราคงจะได้ยินในรถหลายๆรุ่นมอเตอร์ไซค์ก็มีทั่วไปนะครับก็คือล็อกคันเร่งไว้เราไม่ต้องมาเปิดคันเร่งนะครับแต่ถ้าเกิดมีรถข้างหน้าชะลอถ้าเราไม่ไปเหยียบเบรกกำเบรกมันก็จะจิ้มตูดเข้าไปเลยแต่พอมันมีเรดาร์ตัวรถรู้แล้วว่าข้างหน้ามีรถนะครับสมมุติเราล็อกคันเร่งไว้ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปึ๊บรถมีข้างหน้าตัวรถจะยกคันเร่งให้มันจะไม่เบรกเหมือนรถยนต์อาจจะเบรกให้แต่มอเตอร์ไซค์ถ้าอยู่มาเบรกให้เราคงจะตกใจและเสียจังหวะนะครับดูปกติเขาบอกว่าจากคันเร่งที่เคยเปิดไว้สมมุติกอไว้ที่ความเร็ว80ถ้ามีรถอยู่ข้างหน้าคันเร่งมันจะปิดให้เองเพื่อให้ไม่ชนแต่ถ้ามาเร็วมากๆอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทำให้สมมติถ้าเกิดรถเขาเบี่ยงออกหรือว่าเราหักแฮนด์ออกมานะครับคันเร่งก็จะเติมกลับไปณความเร็ว Cruise Control ที่เราล็อกไว้นี่คือ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าถ้าเราไม่คิดอะไรมากข้างหน้าขับความเร็ว80เราก็ตามจี้ไปเลยมันจะตั้งระยะได้นะครับเอาระยะห่างระยะใกล้คือมันจะตั้งได้หลายระดับนะครับเดี๋ยวผมไปลอง Adaptive Cruise Control บนถนนในท้ายคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกในโลกเลยนะที่มีตัวเซ็นเซอร์เรดาร์จับทั้งหน้าและหลังบางคนหน้ารู้ละมันเอาไว้เกาะติดคันข้างหน้านะครับแล้วหลังล่ะมีไว้ทำไมหลังจะอยู่บริเวณนี้นะครับความเฟี้ยวของหลังนี่คืออะไรอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมว่าอาจจะอยู่ในรถแพงๆรถในที่นี้คือรถยนต์4 ล้อนะครับนั่นคือ By Sport Detect นะครับตัวนี้เหมือนรถยนต์เลยเรดาร์ตัวนี้มันจะจับว่ามีรถกำลังจะแซงขวามานะมันจะมีไฟเตือนตรงกระจกมองข้างนะครับขึ้นเป็นสีเหลืองขึ้นมาเราจะเห็นด้วยหางตาแล้วมันมีไฟขึ้นมาแสดงว่ามีรถกำลังจะแซงเราขึ้นมานะครับนี่คือเรดาร์หลังและหน้าโคตรไฮเทคเลยต่อมาเรามาดูทั่วไปกันต่อนะครับผมมาข้อไม่ชมก่อนส่วนสูงผม168เซนติเมตรนะครับสังเกตว่าปลายขาอุ้มเท้าถึงนะครับไม่ปลายเท้าจิกแต่อันนี้คืออะไรผมจะบอกอย่างหนึ่งคือตัวรถสามารถปรับเบาะได้ปรับเบาะว่าเป็นโลหรือเป็นไฮนะครับนะตอนนี้ผมปรับเป็นโลก็ถือว่าปลายเท้าไม่ถึงกับปลายอุ้มเท้าถึงพื้นการปรับเบาะก็คือเราต้องเปิดเบาะตัวหลังนะครับเราต้องเปิดเบาะขึ้นมาเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ2 ตอนนะครับเบาะ2 ชั้นนี่แล้วก็ปลดสลักเดือยยกขึ้นมาแล้วมันจะมีเงี้ยงตรงนี้แต่ก่อนในโฉมเก่าเราต้องมาเอายางมาลองเอานู่นเอานี่คือมันต้องมีเหมือนแอคเซสซอรี่เพิ่มเพื่อดันให้มันสูงขึ้นมาแต่ตัวนี้เขาปรับใหม่ละให้ใช้เงี้ยงเนี่ยเราอยากได้เตี้ยเราก็เอาเงี้ยงล่างแต่ถ้าเราเป็นไซส์ยุโรปนะเอาเป็นเงี้ยงตัวบนแล้วเราก็ล็อกง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือแล้วผมชอบนะครับปกติเบาะท้ายเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยในโฉมเก่าเนี่ย
เบาะหน้าเนี่ยเราปรับสูงต่ำแต่มันจะเหลือช่องไฟเพราะว่าเบาะท้ายมันถูกฟิกไว้นะครับตัวเนี้ยดูคติเขาแก้ไขว่าเบาะหลังก็มีเงี้ยงเหมือนกันคือถ้าเราปรับเบาะสูงตัวเบาะหลังก็สามารถปรับตำแหน่งให้มันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเพื่อไม่ให้เกิดช่องไฟตรงนี้นะมันก็เป็นรายละเอียดที่เขาแก้มานะผมเคยรู้สึกขัดใจมากเลยนะไอตัวแผ่นที่เวลาเราลองเราเก็บไว้ที่บ้านแล้วเวลาอยากมาใส่หาไม่เจอแต่ตัวนี้จบเลยนะครับอันนี้เป็นเบาะสูงหากถามว่าสูงไหมต้องบอกเลยว่ามากเหมือนเดิมนะครับผมสูง168สูงเท่าความสูงเมื่อกี้นะครับตอนนี้ปลายเท้าจะเป็นอารมณ์จิกถามผมมีความรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าในตัว Multi Enduro ในตัว1260 Enduro หรือตัว 1,200 Enduro นะครับตัวนั้นคือสูงมากคือสูงแบบผมต้องเลือกขาซ้ายข้างซ้ายหรือข้างขวาเพื่อจะลงพื้นนะแต่อันเนี้ยปรับเบาะขนาดสูงก็ยังรู้สึกว่าก็ยังถึงนะแต่ถ้าเกิดอยากให้อุ่นใจก็ปรับเบาะโลซีทได้ก็อุ้มเท้าก็จะถึงเต็มขึ้นเครื่องยนต์เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดูคาติเลยนะครับเพราะว่าในซีรีส์ของ Multi Strada ก่อนหน้านี้จะเป็น2สูบ L Twin นะครับแต่ตัวเนี้ยใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่นั่นคือเครื่องยนต์ V4 Gran Turismo นะครับบางคนเข้าใจว่าเห็นเครื่องด้านข้างเนี่ยเหมือนในตัวเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Panigale V4 หรือ Street Fighter V4 หรือเปล่าไม่ใช่ตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่เลยโอเคมันอาจจะเป็น V4 ที่พื้นฐานอาจจะใกล้เคียงกันแต่บอกได้เลยว่ามันมีความแตกต่างที่ต่างกันเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรแวบแรกที่ผมสตาร์ทนะผมมีความรู้สึกเลยว่าคือผมจะจำความรู้สึกของดูคติว่าเวลาเราสตาร์ทโดยเฉพาะ L Twin นะครับมันจะมีความรู้สึกว่ารถมันสั่นมากแต่เนี่ยรู้สึกว่าโอเครู้แหละว่าจับมันก็ไม่ใช่เหมือนรถไฟฟ้าที่จับแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็รู้แหละมันในเครื่องยนต์ทำงานแต่ที่ผมลองไปขับอย่าบอกว่าเครื่องยนต์รู้สึกสมูทมากมาดูอันนี้เครื่องยนต์ต่อนะครับเครื่องยนต์170แรงม้าถามว่าเหลือกับคำว่ารถทัวริงนะครับหรือคำว่า Dual Purpose แบบนี้นะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของดูคตินั่นคืออะไรและที่ผมบอกไปจาก2สูบ L Twin นี้เราจะเคยเห็นเครื่องยนต์สูบนอนสูบตั้งเนี่ยตัวเนี้ยเขาดูคติใช้เป็นเครื่องยนต์ V4 แทนก็คือวางเป็นรูปแบบ V นะครับแล้วก็เป็น4สูบละมันเลยทำให้เครื่องยนต์มันสมูทมากกับอีกจุดหนึ่งเลยที่ถือว่าไม่คิดว่าดูคติจะทำนั่นคืออะไรดูคติไม่ใช้ระบบวาล์วเดสโมโดรมิกนะครับคำว่าวาล์วเดสโมโดรมิกเราจะเห็นอยู่ในทุกรุ่นที่ตัวกระเดื่องวาล์วเนี่ยมันจะเป็นกระเดื่องเปิดกระเดื่องปิดที่เป็นกระเดื่องไปกลับกึบนะครับอยู่ในรถทุกรุ่นที่ดูคติภาคภูมิใจและจดสิทธิบัตรใช้เฉพาะในดูคติเท่านั้นแต่ในเครื่องยนต์บล็อกนี้เขาเปลี่ยนเอาระบบเดสโมโดรมิกออกไปใช้ระบบวาล์วที่เป็นสปริงวาล์วและรีเทนเนอร์มาอารมณ์เหมือนรถยนต์เหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปที่เราเคยเห็นถามว่าแล้วคำว่าเดสโมโดรมิกกับระบบสปริงวาล์วอันไหนมันดีกว่ากันถ้าเอาตามระบบเดสโมโดรมิกเนี่ยมันจะมีความแม่นยำในการเปิดปิดแต่พอมาพูดถึงการใช้ระบบสปริงวาล์วหรือรีเทนเนอร์ถามว่ามีข้อดีคืออะไร1เลยเสียงจะน้อยลงแต่ก่อนเราจะได้ยินเสียงกึ๊บกับอยู่ข้างในเวลาเราเบิ้ลคันเร่งนะยิ่งเร่งยิ่งดังเพราะมันเป็นระบบกระเดื่องไปกระเดื่องกลับที่มันดังมากๆแต่พอเป็นสปริงวาล์วเนี่ยสังเกตได้เงียบเลยแต่ก็ยังมีเสียงวาล์วติ๊กอ่อนๆเหมือนสไตล์รถเครื่องยนต์ปกติทั่วไปนะครับกับอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีเลยของระบบวาล์วแบบนี้คืออะไรระยะเซอร์วิสนานมากๆแต่ก่อนเราจะได้ยินคำว่าเซอร์วิสใหญ่ของดูคติทุก 25,000 โลอันนี้แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เครื่องยนต์บล็อกไหนนะบล็อกแคมเดียวอาจจะเซอร์วิสบ่อยหน่อยเครื่องแคมคู่ก็เซอร์วิสห่างหน่อยแต่คำว่าห่างคือ 30,000 ถึง 35,000 กิโลนะครับแต่พอเป็นเครื่องบล็อกเนี้ยดูคติบอกเลยว่ามันบอลทูบีวิ่งรอบโลกนะครับวิ่งรอบโลกไป1รอบเอาให้ถึง 60,000 โลแล้วค่อยมาเซอร์วิสทีนึงนั่นแปลว่าอะไรเซอร์วิสใหญ่ทุก 60,000 โลแต่โอเคมันอาจจะมีเซอร์วิสย่อยคำว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยทุก 15,000 กิโลนะอันนี้ปกติแต่ 15,000 กิโลนี่ก็ถือว่ายาวมากๆแล้วแหละแต่เซอร์วิสใหญ่ 60,000 กิโลนี่จากประสบการณ์ที่ผมมีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์และเป็นเจ้าของมาบอกตามตรงยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์คันไหนถึง 60,000 โลเลย ก็เอาว่าโจทย์การเดินทางนี่เอาว่าเดินทางยาวๆและไกลๆได้เลยนะครับมาเบิ้ลให้ฟังหน่อยเสียง V4 เป็นเอกลักษณ์เด่นชัดเจนนะครับโอ้โหเสียงมันช่างเล้าใจจริงๆกุญแจนี่ก็คงไม่ต้องพูดเลยมากเพราะว่าเป็นกุญแจ Keyless Go ที่ใช้มานานนะก็คือเราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวจะเป็นบานพับนะครับเนี่ยเรากดปุ่มปุ๊บกุญแจจะเป็นพับขึ้นมาอย่างนี้ถามว่าตัวการขันเนี่ยใช้ขันอะไรขันเปิดฝาถังน้ำมันกรณีเติมน้ำมันแล้วก็ขันเปิดเบาะตอน2ที่ผมบอกนะบริเวณนี้ผมคาไว้นี่แล้วกันแล้วนี่อีกจุดหนึ่งมีช่องเก็บของ
เอาไว้ใส่มือถือและชาร์จมือถือจะมีพอร์ต USB อยู่ในบริเวณนี้นะครับแต่แอบเสียใจจริงๆ iPhone เครื่องใหญ่นะครับปิดไม่ได้ต้องเป็นมือถือที่เครื่องเล็กกว่านี้หน่อยถึงจะปิดฝาได้นะครับแต่ก็ผมก็ไม่แนะนำนะให้เปิดฝาเงี้ยโอกาสที่ขี่แล้วมันจะกระเด็นออกไปก็ได้อยู่แต่มันก็เหมือนมันล็อกได้นะมันมีขอบยางขอบเลยล็อกแต่ผมว่าขับแบบปิดฝาน่าจะอุ่นใจกว่าหน้าจอนะครับหน้าจอสีก็ผมว่าเป็นมาตรฐานดูกติแล้วล่ะแต่สิ่งที่ผมชอบจุดหนึ่งในรายละเอียดที่เขาแก้จากตัวเก่าคืออะไรนะครับจอตัวเนี้ยถ้าเรามองดีๆมองในกล้องอาจจะไม่รู้เรื่องจะเป็นจอด้านนะครับมันจะไม่เป็นจอกระจกเงาเวลาเจอมุมแสงมันมองไม่เห็นแล้วก็เผื่อไว้สเต็ปคืออะไรสามารถปรับสเต็ปได้กรณีที่เนี่ยนี่สมมติเรามุมนี้โดนแสงเราก็หมุนมันจะมีเดือยอยู่ด้านล่างนะครับหมุนไปเลยว่าให้มันหลบไม่ให้ตัวแสงมันสะท้อนให้ทำให้มองจอไม่เห็นจากที่เมื่อกี้ผมไปลองวนดูพยายามหาองศาให้โดนแล้วหมุนหลบก็มองเห็นเลยนะครับแล้วก็สามารถหมุนขณะขับขี่ได้เลยกับอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกชิลสไลด์ผมชอบมากเลยมีการพัฒนาจากตัวเก่าอีกแล้วนะครับแล้วมันทำได้ง่ายขึ้นคืออะไรตัวชิลแต่ก่อนจะต้องบีบแล้วยกขึ้นแต่ตอนเนี้ยสามารถงัดขึ้นแล้วก็กดลงได้เลยบางคนบอกอ้าวแล้วเดี๋ยวมันจะไม่โยกเยกหรอคือเขาทำสลักโดยการแบบเป็นสลักการงัดขึ้นสลักการกดลงนะครับโดยใช้แค่ปลายนิ้วชี้แค่นิ้วเดียวในยุคก่อนจะต้องใช้2นิ้วโป้งเลยนิ้วชี้ในการบีบยกขึ้นยกลงนะแต่ตอนนี้ใช้แค่นิ้วชี้ยกขึ้นเนี่ยกดตรงนี้ไม่ลงเราต้องมากดที่สลักนะครับมันถึงจะเอาลงแล้วก็ขณะขับขี่อยู่ก็ปรับได้เลยรายละเอียดทำมาดีมากเลยผมว่าเป็นเงี้ยงที่ผมว่าสะดวกมันไม่ต้องคอยมานั่งหมุนไม่คอยมานั่งบีบนะครับแล้วก็งัดขึ้นงัดลงแล้วก็ตัวชิลด้านหน้านะครับนี่มีร่องลมอ่อนๆให้กรณีที่เราอยากให้ลมเลยหัวแต่กลัวจะร้อนเกินไปเขาจะมีร่องลมตรงนี้ให้พอเข้าได้อ่อนๆนะครับแล้วก็สังเกตว่าสเต็ปชิลจะเป็นชิล2ชั้นนะครับเนี่ยจะเป็นแผ่นชิล2ชั้นเนี่ยเพื่อให้มันแหวกลมออกไปนะครับแล้วต่อมาดูที่ประกับแฮนด์นะครับตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกดีมากเมื่อเทียบกับโฉมเก่านะโฉมเก่าเนี่ยเราต้องคอยไปนั่งกดเพื่อหาในหน้าจอนะครับแต่ตอนนี้มันแยกแบบชัดเจนเลยปุ่มโชคปุ่มโหมดจอยสติ๊กนะครับขึ้นลงซ้ายขวาบริเวณนี้ได้รวมถึงครูซคอนโทรลคือเราตอนแรกในโฉมเก่าในเรื่องผมไม่ชอบเลยอยากปรับโชคตอนนี้โชคมันเป็นโชคไฟฟ้าเราขับคนเดียวพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดมีคนซ้อนมีสัมภาระเนี่ยเราจะต้องเข้าไปหน้าจอลึกๆซึ่งนานๆทีเราเข้าทีแล้วเราจำไม่ได้นะมันต้องเข้ายังไงบางทีกว่าจะทำการปรับเนี่ยเสียเวลาเป็น10 นาทีนะครับแต่ตอนนี้กดปุ่มเดียวเราเจอเลยว่าเนี่ยแล้วก็เป็นจอยสติ๊กนะครับจะเป็นขับคนเดียวมีสัมภาระนั่ง2คนหรือว่านั่ง2คนมีสัมภาระนะครับหรือจะปรับให้มันออโต้เลยมันใช้แค่ไม่กี่คลิกในการปรับนะครับซึ่งมันเล่นง่ายกว่าสมัยก่อนแล้วก็ปุ่ม start stop อยู่ตำแหน่งนี้เวลาดับเครื่องกดปุ๊บหักแฮนด์ซ้ายสุดล็อกคอเราเดินออกไปได้เลยนะครับฝนตกละต่อมาเรามาดูการเชื่อมต่อระหว่างมือถือเข้าไปกับตัวรถนะครับสมัยก่อนเราคงได้ยินมาแล้วแหละว่าก็ทำได้มานานแล้วนะเอามือถือเอาโทรศัพท์ขึ้นไปโชว์เวลามีคนโทรเข้ามันจะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับอันนี้ปกติผมว่าดูปกติทำได้ตั้งแต่ตัว 1200S นั่นแหละยัน 1260S แล้วเนี่ย V4S ละเปลี่ยนมาหลายโฉมนะทำได้แต่ขั้นกว่าของตัว V4S Multi Strada ทำอะไรได้บ้างสามารถเอาแผนที่ขึ้นไปโชว์บนหน้าจอได้เลยเจ๋งนะแล้วก็สามารถConnect ผ่านนะครับตัวแอปของ Ducati Connect ความเจ๋งของมันคืออะไรเราสามารถบังคับคอนโทรลโทรเข้าโทรออกเปลี่ยนเพลงรวมถึงเลือกแผนที่ผ่านจอยสติ๊กตรงนี้ได้เลยหรือเราจะกดที่หน้าจอมือถือเราก็ได้แล้วแต่สะดวกเนี่ยพอเรา Connect ปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าจอนะครับเห็นไหมเป็นสีฟ้าเนี่ยซึ่งมันจะมีทั้งโชว์ทั้งแบตเตอรี่ว่าแบตมือถือเราจะหมดหรือยังถ้าใกล้หมดก็เสียบ USB ชาร์จได้แล้วก็โชว์ถึงตัวสัญญาณมือถือนะว่าตอนนี้สัญญาณมือถือเรามีแค่ไหนนะครับผมเข้ามาในแอปDucati Connect นะครับซึ่งข้อแนะนำนะครับคนที่ออกรถกับทางศูนย์ผมแนะนำว่าให้เขาจับ pairing หรือจับคู่กับมือถือเราไปเลยเพราะว่าขั้นตอนแรกมันอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่หลังจากนั้นมาถึงเนี่ยเราอาจจะแค่ต่อบลูทูธต่อเลยมันจะง่ายกว่าครั้งแรกนะครับก็สำหรับคนที่ไม่อยากยุ่งวุ่นวายให้ศูนย์จัดการเนี่ยพอมาถึงเนี่ยผมแค่เปิดแอปแล้วก็ Connect Bluetooth เนี่ยมันก็ต่อให้เลยนะครับผมมาบังคับคอนโทรลผ่านนี้แทนละเนี่ยสามารถทั้งเปลี่ยนเพลง Contact นะครับโทรเข้าโทรออกแล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยสมมุติเราไม่ได้มี Contact Save ลงเครื่องไว้เราก็กดเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยหรือ Navigation แต่ตัว Navigator เนี่ยถ้าโดยปกติคนไทยเราจะคุ้นเคยกับ Google Map ซึ่ง
แอปตัวนี้ยังไม่รองรับ Google Map นะครับจะต้องไปโหลดแอปเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Cygic นะครับก็เหมือน Google Map แหละแต่ชื่อ Cygic นะครับพอเรากดปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นโชว์บนหน้าจอนะครับและมันรองรับภาษาไทยได้ด้วยแต่โอเคนิดนึงคือถ้าเกิดเราค้นหาเนี่ยผ่านจอยสติ๊กจะได้เซิร์ชได้แค่เฉพาะภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าเกิดจะเซิร์ชภาษาไทยเนี่ยเราต้องขึ้นมาดูในมือถือแล้วก็ปลดล็อกพิมพ์ในมือถือเอาเพื่อให้เหมือนกดนำทางในมือถือแล้วก็ให้มันไปโชว์บนนั้นแหละแต่มันจะมีจุดหนึ่งคืออะไรนะครับเนี่ยแอปเนี่ยเราต้องเปิดเหมือนเปิดตัวแอปมันทิ้งไว้ตลอดเวลามันจะขึ้นเป็นหน้าจอสแตนด์บายนะเนี่ยขึ้นสัญลักษณ์ดูปกติอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะมันจะขึ้นเนี่ย vertical mode นะครับถ้าเกิดคนที่เป็นคนติดล็อกมือถือปิดหน้าจอปุ๊บมันจะดับเนี่ยผมล็อกหน้าจอนะปุ๊บพอล็อกปุ๊บ waiting for phone นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเหมือนเปิดแอปมันทิ้งไว้ตลอดเวลาแต่โอเคมันจะเข้าโหมดสแตนด์บายที่มันจะไม่ได้กินแบตอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดคนแบบชอบปิดหน้าจอพักหน้าจอเนี่ยมันก็จะดับไปด้วยหรือถ้าคนอารมณ์บอกว่าคุ้นเคยกับเทคโนโลยียุคเก่าอย่างพวกจอ Navigator แยกนะครับก็สามารถเอามายึดกับรถได้เหมือนเดิมเหมือนปกติในสมัยก่อนแหละแล้วก็ตัวรถเขาจะมีพอร์ต 12 โวลต์นะครับเป็นพอร์ตไฟให้สำหรับชาร์จไฟชาร์จอะไรแต่เราต้องต่อตัวแปลงสำหรับต่อ Navigator แยกได้นะอันนี้ก็เขาให้สำหรับทั้งยุคใหม่และยุคเก่าเลยดับเครื่องหน่อยละกันมันจะมีจุดหนึ่งนะเมื่อกี้ลืมพูดไปตัวรถเนี่ยถ้าอุณหภูมิได้ที่ประมาณ65 องศาถึง 70 องศาเนี่ยเงื่อนไขคือเข้าเกียร์ว่างจอดเดินเบาไว้เฉยตัวรถจะดับสูบจาก4สูบที่เป็น V4 เนี่ยดับ2สูบหลังไปนะครับเหลือแค่2สูบหน้าอย่างเดียวเพื่อลดความร้อนสะสมของสูบหลังแล้วก็เป็นเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยบางทีบางคนจอดอยู่ทำไมอยู่ๆเสียงมันเหมือนสูบมันดับไปอันนี้ปกตินะครับก็คือเขาจะดับสูบหลังไม่ให้เรารู้สึกร้อนขาขณะที่เราเข้าเกียร์ว่างจอดนะครับแต่พอเราเร่งปุ๊บมันจะขึ้น4สูบเหมือนเดิมต่อมาเรามาดูดีไซน์โดยรวมต่อนะครับในโฉมเก่าเนี่ยแต่ก่อนจมูกตัวเนี้ยเขาจะซ่อนแผงออยล์คูลเลอร์ไว้หลังจมูกแต่สังเกตว่าตัวเนี้ยผมมองเข้าไปข้างในไม่มีออยล์คูลเลอร์นะครับเป็นแต่แทนเวลาเรากดแต่มันจะดังอยู่ใต้จมูกนี้แทนซึ่งออยล์คูลเลอร์เขาจะย้ายมาอยู่บริเวณนี้แทนก็คืออยู่ด้านหน้าของตัวสูบหน้าเลยนะครับเป็นแผงออยล์ใหญ่ประมาณนี้เลยก็ตัวนี้รับลมแบบเต็มๆเลยไม่ต้องมานั่งแบบคือแต่ก่อนผมรู้สึกว่าจมูกรูมันเล็กนิ่งกว่าลมจะเข้ากว่ามันเหมือนจะเป็นช่องแรมแอร์นะแต่ผมว่ามันก็เล็กไปแต่ตัวนี้รู้สึกว่าลมโกกโฟออยล์ได้ดีขึ้นแล้วก็หม้อน้ำจะย้ายมาอยู่ในแผงด้านข้างแทนซ้ายขวานะครับเนี่ยมันจะเรียงกันเลยเป็นหม้อน้ำออยล์คูลเลอร์แล้วก็หม้อน้ำนะครับอยู่เป็นแผงเดียวกันเลยแต่มันเป็น3รังผึ้งนะครับซึ่งหม้อน้ำเนี่ยจะไม่เหมือนในยุคเก่าแล้วยุคเก่าเนี่ยพัดลมจะเป่ามาแล้วมันก็จะเป่าอัดเครื่องทำให้ไอร้อนมันจะคั่งอยู่ใต้เครื่องแล้วก็อาจจะแผ่มาโดนขาเรานะครับแต่พอเป็นตัวเนี้ยหม้อน้ำเขาวางเนี่ยถ้าสังเกตดูหม้อน้ำเขาจะวางเฉียงเหมือนให้รับลมแล้วก็เป็นตัวคีบถ้ามองตรงคีบเนี่ยตัวลมเนี่ยพัดลมหม้อน้ำจะอยู่เนี่ยลมจะเป่าออกข้างเลยซ้ายขวานะเวลาเราวิ่งมันก็จะเป็นไอแบบออกข้างมันจะไม่ได้วิ่งเข้าเข่าเราเหมือนในโฉมเก่าหรือว่าในตัวอย่าง Street Fighter หรือว่าพานิกาเล่เนี่ยบางทีเราจะรู้สึกไอร้อนที่มันเข้าเข่าอ่อนๆเพราะว่ามันด้วยเปลือกมันจะทิศทางลมของความร้อนมันจะเข้าแถวหน้าแข้งแล้วนะอาจจะรู้สึกร้อนหน่อยแต่ตัวเนี้ยเป่าออกข้างก็ช่วยเรื่องตัวความรู้สึกร้อนได้ดีพอสมควรเลยมาดูปีกแม่เจ้า2020ผมว่าทุกรุ่นของดูคติเกือบมีปีกหมดละในตัวคลาสพรีเมียมนะครับทั้ง Street Fighter ทั้งพานิกาเล่มีปีกวิงเล็ตอย่างนี้มัลติ Strada V4S ก็มีปีกนี้เช่นกันแล้วเป็นปีกแบบ2ชั้นด้วยเวอร์วังอลังการมากถามว่าปีกเนี่ยไม่ได้เรื่องความสวยงามอย่างเดียวมันช่วยเรื่องการกดดาวฟอร์สให้ตัวรถมันกดต่ำลงมาเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงนะครับแต่ความเร็วสูงในที่นี้คือจะรู้สึกก็ต่อเมื่อความเร็วประมาณ200ขึ้นบวกๆนะครับผมมีโอกาสได้ทดสอบตัวพานิกาเล่ V4 ที่เขามีปีกออกมาตัวแรกเนี่ยเหมือนใน V4R เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าสวยงามอย่างเดียวแต่จริงพอลองผมมีโอกาสได้ลองในสนามช้างรู้เลยนะว่าจากโค้ง1วิ่งไปโค้ง3เนี่ยรู้สึกเลยว่าหน้ามันนิ่งขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเวลาความเร็วสักประมาณ200บวกเราจะรู้สึกแล้วว่าหน้ามันจะตัวแฮนด์มันจะเริ่มสั่นแล้วการสะบัดเราต้องปรับหนืดไว้สุดเลยพอรู้สึกว่าหน้ามันลอยๆในตัวโฉมที่ไม่มีปีกนะแต่พอมีปีกปุ๊บรู้สึกว่าตัวลมเนี่ยมันช่วยกดมันเหมือนมีคนมานั่งบนปีกนะครับมีแรงกดที่หลาย10 โลเนี่ยกดให้หน้ามันจิกลงมาแล้วทำให้แฮนด์มันไม่ไหวรถมันจะไม่เสียอาการนะครับซึ่งปีกเนี่ยมันไม่ได้ความสวยงามมันช่วยได้จริงกรณีที่เราขับความเร็วสูงๆนะครับมาดูถึงด้านหลังเราจะไม่ค่อยได้เห็นเฟรมถักในยุคหลังๆของดูคติแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเฟรมอลูมิเนียมแล้วแต่นี่มีการใช้ดีไซน์เหมือนในยุคก่อนหน้านี้ก็คือเป็นตัวนี้จะเป็นซับเฟรมก็คือส่วนที่เรานั่งทั้งตัวคนขับแล้วก็ตัวแพสเซนเจอร์นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเหล็กถักสีแดงสวยหล่อเห็นแบบมีความเป็นเฟรมถักก็เป็นย้อนยุคกลับมานะครับต่อมาเรามาดูที่ช่วงล่างครับโชคนี่บอกว่าในตัว V4S จะได้เรื่องตัวโชค Skyhook
ก็รหัส S ตั้งแต่ 1,200 1260S ก็เป็น Skyhook หมดแล้วล่ะซึ่งตั้งแต่โฉมเก่าแล้วผมว่าระบบ Skyhook ของดูคติหรือว่าตัวโชคไฟฟ้าเนี่ยมันฉลาดมากๆนะครับก็ผมรู้สึกดีตั้งแต่โฉมเก่าแล้วแหละแต่ตัวนี้ชอบตรงนี้ที่ผมบอกว่าทุกอย่างมันปรับอยู่ที่จอยสติ๊กฝั่งซ้ายนะมันสามารถเราคัสตอมหรือเลือกโหมดหรือปรับเปลี่ยนโหมดได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับโฉมเก่ามาดูที่ระบบเบรกนี่อัปเกรดยุคใหม่นะครับสังเกตคาลิปเปอร์เบรกหน้าตัวนี้เป็น Brembo Styma ที่อยู่ในตัว Panigale V4 แล้วก็ Street Fighter V4 เป็นตัวที่มาแทนใน Brembo M50 ซึ่งอยากบอกว่าฟิลเบรกตัวนี้โคตรดีนะครับอย่างที่บอกสนามช้างเหมือนเดิมที่ผมเคยมีโอกาสได้ลองนะวิ่งความเร็วมาประมาณ200 กว่ากดเบรกปื๊ดลงมาเหลือ100 กว่าคือเบรกมันนิ่งมากเบรกมันคือมันนุ่มและนิ่งคือมันจะไม่เป็นประเภทแบบเบรกแล้วกดปุ๊บรู้สึกหน้าจิกโชกยุบอะไรกันนะแต่พอกดมันจะรู้สึกเหมือนดูดลงพื้นเลยนะครับสำหรับตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้ผมชอบเลยแหละแล้วก็เป็นเบรกที่ดีที่สุดอยู่ในรถที่ติดอยู่ในรถโปรดักชันเลยนะครับมาดูล้อหลังหลายคนแฟนบอยอาจจะรู้สึกว่าเอ้าแต่ก่อนในตัว L Twin ได้ Single Side Swing Arm มันเท่กว่านะพี่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมตัวใหม่เนี่ยกลายเป็น Swing Arm คู่เหมือนในตัว Enduro ในโฉมเก่าโจทย์ตัวเนี้ยอันนี้ที่ผมคิดไว้นะการที่รถคันนี้ Multi Strada เป็นรถสายเดินทางโจทย์คือต้องวิ่งรอบโลกได้การที่มันเป็น Single Side Swing Arm ใช่มันถอดง่ายมันเซอร์วิสง่ายในกรณีที่คุณมีเครื่องมือตัวปลดน็อตตัวนั้นถ้ามีมันง่ายมากเพราะว่าทุกอย่างมันง่ายหมดแต่นึกภาพไหมบางทีเราวิ่งรอบโลกเราไปอยู่ในประเทศที่นั่นอาจจะไม่มีศูนย์ดูคติเลยในประเทศนั้นอาจจะไม่รู้จักดูคติเลยแล้วจะถอดซิงเกิลไซส์สวิงอาร์มไงถ้ายางเราแบนยางเราแตกเลยเราต้องเปลี่ยนยางแต่พอมันเป็นดับเบิลสวิงอาร์มเนี่ยแบบนี้โอเคน็อตหลายๆอย่างมันเป็นยูนิเวอร์แซลนะครับอยู่ประเทศไหนรถเล็ก150 cc ถอดได้ตัวนี้ก็ถอดได้โอเคเครื่องมือมันอาจจะแปลกหน่อยแต่มันก็ไม่ได้แปลกขนาดเป็นซิงเกิลไซส์สวิงอาร์มที่แบบว่าต้องใช้เครื่องมือเฉพาะในการถอดล้อออกมาเลยก็ตัวนี้ก็ผมว่าเป็นโจทย์ที่เขามองถึงโจทย์การใช้งานจริงๆนะครับมาดูที่เบรกหลัง Brembo เหมือนกันตัวนี้จะเป็น2พอร์ตโดยปกติเราจะเห็นเบรกหลังที่เป็น Brembo พอร์ตโตพอร์ตเดียวแต่ตัวนี้จะเป็น Brembo 2 พอร์ตนะครับซึ่งตัวนี้ฟิลเบรกหลังผมว่าก็โอเคนะคือมันไม่ได้คือในโจทย์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นโจทย์รถแข่งถ้าโจทย์รถแข่งอาจจะต้องการลูกสูบโตลูกสูบเดี่ยวแบบกดทีแบบล้อแบบอาจจะแทบล็อกนะแต่ตัวนี้มันจะได้ความนุ่มนวลที่เบรกแล้วรู้สึกดีและมั่นใจขึ้นแล้วอย่าบอกว่าตัวเนี้ย IMU ไม่ต้องคุยผมว่ามีตั้งแต่โฉมเก่าแล้ว IMU คือตัวเซ็นเซอร์วัดองศารถเอียงทิ่มหน้าทิ่มหลังนะครับว่าอยู่องศาไหนมันจะใช้ในการคำนวณเบรกเวลาเราเทโค้งเรากดเบรกกระทันหัน ABS ทำงานมันจะทำงานได้อย่างนุ่มนวลทำให้รถไม่เสียอาการนะครับก็ถือว่าผมว่าดูคติเป็นค่ายรถที่ใส่ของชนิดที่ว่าใช้คำว่าใส่ของดีแล้วกันเบรกก็ต้องเป็นเบรก Brembo นะครับแล้วก็ตัวระบบเบรกต่างๆเนี่ยกล่อง IMU อะไรหลายอย่างคือเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกหมดนะครับแล้วเราเลื่อนขึ้นมาดูช่วงด้านบนนะครับตัวนี้ที่เห็นเป็นหลุมๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวขายึดกระเป๋ากล่องของศูนย์นะครับกรณีที่เราซื้อแบบตัวกระเป๋าศูนย์เนี่ยมาถึงเราใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อแบบเหล็กโครงหรืออะไรมากมายเพื่อเป็นการยึดนะครับซึ่งแบบนี้มันก็จะเหมือนในโฉมเก่าแหละที่กระเป๋ามาถึงปุ๊บใส่ได้เลยแล้วก็เราแทบจะเอาเสื้อผ้าสัมภาระเราไว้ในกระเป๋าได้เลยเวลาเราถึงที่หมายเนี่ยเรายกทั้งกระเป๋ารถเนี่ยเดินขึ้นโรงแรมเลยเดินเข้าเต็นท์ไปได้เลยนะครับมันก็สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องมานั่งขันคืออย่างพวกอารมณ์ปี๊บอะปี๊บมันก็ได้อารมณ์อีกนึงที่มันทัวริงนะปี๊บอลูมิเนียมแต่ปี๊บอะตัวกับกล่องอลูมิเนียมเวลาขันเข้าขันออกมันต้องมานั่งหมุนอะไรวุ่นวายแต่ตัวนี้ปลดแล้วดึงออกมันจะง่ายและสะดวกกว่านะครับถังน้ำมัน22 ลิตรนะครับก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ถือว่าใหญ่เวอร์แต่ก็ไม่ได้เล็กจัดเหมือนพวกรถมาตรฐานมันจะอยู่ประมาณ10 กว่าลิตรนะครับแต่ตัวนี้22 ลิตรก็ถือใหญ่โดยประมาณน้ำหนักตัวรถนะครับผมว่ายุคนี้ดูคติคงไม่ต้องพูดถึงน้ำหนักตัวรถแล้วแหละกลับกลายเป็นว่าผมว่าอยากให้น้ำหนักตัวเลขเนี่ยยิ่งหนักยิ่งดีเพราะเวลาวิ่งทางไกลวิ่งยิ่งเร็วมันยิ่งนิ่งถ้าเวลารถมันหนักๆนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่าทำไมไม่ต้องไปพูดถึงน้ำหนักกับคำว่ารถดูคติแล้วคืออะไรดูคติตั้งแต่โฉมผมว่าตั้งแต่เจน 2010 ขึ้นมาเป็นรถที่วางบาลานซ์รถได้ดีมากๆผมว่า L Twin น่ะตัวเครื่องกดต่ำไปเลยนะจุดศูนย์ถ่วงต่ำแล้วนะแต่ V4 อ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันต่ำได้อีกอารมณ์แบบเครื่องแบบนึกภาพไหมถ้าเราดูจริงอ่ะเครื่องมันถึงแค่นี้เองรถมันกดต่ำมากนะครับทำให้เวลาเราขับขี่รถมันใหญ่ก็จริงตัวรถมีน้ำหนักไม่รวมของเหลวอยู่ที่215 กิโลกรัมถามว่าหนักไหมหนักแต่ขี่จริงล้อหมุนไม่ได้หนักเลยนะครับคือตัวรถอ่ะถ้าเรารู้บาลานซ์มันนะครับต่อให้หนัก200 โล 300 โลเพียงแค่ปลายนิ้วเราก็เอาอยู่นี่ผมเอาขาตั้งขึ้นเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็
นิ้วชี้นิ้วโป้งกดไว้แค่นี้เห็นไหมนี่รถตั้งรถมันตั้งเพราะว่าถ้าเรารู้น้ำหนักรู้บาลานซ์ของตัวรถเนี่ยตัวน้ำหนักมันไม่มีผลนะครับเหมือนกันเวลาเราขี่เนี่ยเราขึ้นมาค่อมอย่างที่บอกว่าขอแค่ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งถึงพื้นเนี่ยผมก็สามารถยืนได้แล้วมันไม่ต้องใช้น้ำหนักอะไรมากมายนะครับมากลับให้ดูมุมนี้หน่อยนะครับมุมนี้ก็คล้ายๆกับมุมฝั่งนู้นแหละแต่แค่ไม่มีถ้อยเสียนะครับแล้วก็มาดูที่ขาคันเกียร์นิดนึงนี่รถโทลิ่งนะครับแต่ได้ควิกชิปเตอร์ขึ้นและลงพระเจ้าอย่างกับรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ฝาเครื่องตรงเนี้ยทั้งฝั่งนี้และฝั่งนู้นมีพลาสติก ABS ข้อหมดรวมถึงตัวเฟรมผมว่ารายละเอียดตัวนี้เขาทำดีนะรายละเอียดของดูติเขาแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนจะเอ๊ะเนี่ยผมว่าตัวนี้แก้มาหมดเลยเห็นไหมปกติเฟรมตัวเนี้ยที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนิ้วผมจับเนี่ยรู้สึกร้อนแต่เขากลัวเราใส่ขาสั้นขี่มั้งครับคือถ้าเราใส่กางเกงยีนน่ะขาเราไม่แนบเราไม่รู้เรื่องหรอกแต่เนี่ยเขาเอาเหมือนตัวแผ่นพลาสติกนะครับมาวางรองตรงนี้ถึงรองตัวเฟรมเพื่อให้เราไม่รู้สึกร้อนเวลาเราสัมผัสตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดโดนตรงเนี้ยอันนี้ร้อนนะตัวฝาเครื่องตรงนี้ก็เป็นแผ่นบังเหมือนกันเนี่ยตรงนี้จะบังหมดแต่เนี้ยร้อนแล้วก็นอกนั้นโดยรวมก็มีอะไรนะครับโชคหลังก็เป็นตัวซับแท้งไฟฟ้านะครับวางแบบโคตรสปอร์ตเลยวางเฉียงอย่างกับรถสนามนะครับโอเคมาพูดรถรายละเอียดโดยรวมแล้วนะครับไปลองวิ่งกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยที่ผมอยากลองคืออะไรนี่คอสะพานเหมือนเดิมข้างหลังไม่มีรถนะครับไหนเบรกหน่อยซิกรึบนี่ขึ้นแล้วเป็นตัวเฮดนะครับโฮเบรกก็คือเบรกมือผมแล้วก็เบรกขาผมไม่ได้เหยียบรถมันจะไม่ไหลไปข้างหลังนะครับเนี่ยแล้วพอเราเติมคันเร่งไปมันก็จะปลดเบรกเป็นเบรกออโต้กรณีที่รถมันอยู่ในที่ลาดเอียงนะครับมันก็ช่วยให้รถมันไม่ไหลถอยหลังแหละโคตรแรงเลยเดี๋ยวขอลอง ABS หน่อยโอ้โห ABS โคตรนุ่ม เป็นรถที่ออกแบบมาให้แบบสามารถยืนขี่ได้นะครับแต่ถามว่ายืนขี่นี่ทำเท่เหรอบางคนก็รับลมยืนขึ้นมารับลมนะครับแต่จริงๆจุดประสงค์ในการยืนเนี่ยด้วยรถที่สไตล์แบบดูว่าโพสหรือทัวริงเนี้ยคือกรณีถ้าเกิดเราไปวิ่งลูกรังที่ไม่ใช่ลาดยางเนี่ยจะใช้เข่าเราเนี่ยเป็นตัวซับแรงกระแทกช่วยโชคตัวหนึ่งนะพลิกเลี้ยวโคตรง่ายอ่ะมันจะมีจุดหนึ่งนะที่ตัวเนี้ยผมเคยพูดในคลิปก่อนนะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับสมัยก่อนนั่นคือล้อช่วงล่างมันจะไม่เหมือนในตัวเจนก่อนนะครับคือในตัว1260หรือว่า 1200S เนี่ยหรือตัวธรรมดาเนี่ยล้อหน้าและหลังจะเป็นขอบ17นิ้วนะครับแต่ในตัวเนี้ยหน้าจะเป็น19หลังจะเป็น17จะเป็นอารมณ์เดียวกับตัว Enduro ในโฉมเก่านะครับที่ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลังล้อหน้าจะเป็นขนาด120/70ขอบ19นะครับส่วนล้อหลังจะเป็น170/60ขอบ17นะครับใครที่ติดตามกันนะจะรู้กันดีว่าผมจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรือเอาตรงว่าไม่ค่อยชอบฟิลล้อหน้ารถที่ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลังสไตล์รถทัวริงนะคือไม่ใช่มันไม่ดีเพียงแต่ผมแค่ไม่ชินแต่อยากบอกว่าเอาตรงนะนี่ผมมาขับ Multi V4S เนี่ยถ้าไม่ได้ดูสเปคว่าล้อหน้ามันใหญ่กว่าล้อหลังเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยยังคงเป็นฟิลที่เหมือนล้อหน้า17หลัง17นะครับแปลกแต่จริงมาลองในส่วนของ Adaptive Cruise Control หน่อยแล้วกันby Sport Show นะครับขวามีรถแซงขึ้นมาซ้ายเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็นี่เห็นนะตัว by Sport มันโชว์นะเมื่อกี้ทั้งขวาทั้งซ้ายโชว์พร้อมกันเพราะว่ามีคนแซงผมมาทั้งคู่นะครับมาลองในส่วนของ Adaptive Cruise Control หน่อยดีกว่ากรึ๊บตอนนี้ขับความเร็วอยู่71นะครับล็อกไว้ที่71แล้วกันตอนนี้ล็อกไว้ที่ความเร็ว72นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันลดเหลือ67นะครับ66แล้วเพราะว่าคันข้างหน้าเนี่ยเขาขับความเร็วช้ากว่าที่เราเซตไว้นะครับนี่ตอนนี้ผมปล่อยแฮนด์เลยนะเดี๋ยวลองออกขวานะรถข้างหน้าเขาแซงไปเอาเราออกขวาไอ้ขวานี่ผมเลี้ยวเองนะ ผมเลี้ยวในย่านหน้ายาวรถมันไม่ได้เลี้ยวให้นะครับเดี๋ยวตกใจเนี่ยล็อกไว้ที่71นะครับ72เดี๋ยวดูจะมีรถออกมาไหมไม่มีนะครับตอนนี้ผมล็อกไว้ที่ความเร็ว71ให้มันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเลนกลางดีกว่า
บางคนจะงงว่าผมเลี้ยวได้ก็ไม่ได้จับแฮงผมเลี้ยวด้วยหน้ายางนะครับไม่ต้องตกใจรถมันไม่ได้เลี้ยวให้นะครับตอนนี้เราล็อกที่ข้างหน้าช้านะครับเหลือ66 64ละ62ละ60นะครับเพราะว่าเนี่ยตัวรถมันจับนิสสันมาร์ชคันข้างหน้าไว้นะครับตอนนี้คือผมเซตความเร็วไว้ที่72นะตอนเนี้ยแต่ข้างหน้าขับเหลือความเร็วแค่60กว่าตัวรถมันเรดาร์มันจับได้ไกลเหมือนกันนะเพราะว่าผมเซตความระยะไกลไว้ที่เวลี่ฟานะครับแต่ถ้าเราอยากจี้ตูดมากกว่านี้มันสามารถตั้งไปได้อีกแต่อันนี้ผมเผื่อไว้แล้วกันเสียวตอนนี้มาร์ชแซงออกซ้ายไปนะครับจับแคมรี่คันข้างหน้าแทนตอนนี้เป็นเร่งความเร็วขึ้นมาเป็น66 65ได้เอาความเร็วคันข้างหน้าแทนละเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะนู่นไงผมขับรถเนี่ยไม่ได้ขับดีกว่านี่มันขับเองของมันนะปล่อยมันขับไปเรื่อยๆเพราะว่ารถมันเนี่ยเนี่ยมันเปิดคันเร่งให้เองแล้วเพราะว่าแคมรี่แซงออกไปนะครับเฮ้ย อยู่มันเร่งขึ้นไปเป็น70นะครับเพราะว่าเปลี่ยนเป็นเฟียสต้าแทนโคตรเจ๋งเลยว่ะเนี่ยมันชะลอแล้วเพราะคันข้างหน้าขับช้านะครับเดี๋ยวเราออกขวาหน่อยกรึบทำเป็นเล่นไปนี่ขึ้นมาเป็นความเร็ว70แล้วนะครับ70แล้ว72นะครับตามความเร็วที่เราล็อกไว้นี่ผมขับรถไม่ต้องจับแฮนด์เลยนะ แต่จริงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับอันนี้ผมแค่ทดสอบให้ดูเฉยๆขึ้นคอสะพานขึ้นอะไรนิ่งแฮนด์ไม่มีสะบัดเลยนะครับแต่โอเคความเร็ว70แล้วมันโดยประมาณนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วกดบวกเพิ่มความเร็วหน่อยนี่เร่งเป็นผมเพิ่มเป็น77นะครับกรึบตอนนี้ตัวรถเร่งขึ้นไปเป็น70 75 76 77นะครับโคตรเจ๋งเลยตอนนี้คือเหมือนรถความเร็วคันข้างหน้าเร็วกว่าเรานะครับมันก็เลยเหมือนล็อกค้างไว้ที่77 76นะครับคันเร่งมันก็เลยประคองไว้ประมาณนี้เฮ้ยผมว่ามันเจ๋งนะคือสมัยก่อนคำว่าครูซคอนโทรลผมไม่กล้าใช้นะด้วยความที่กลัวจังหวะที่คนมาตัดหน้าเราวะเดี๋ยวมันไม่เบรกให้ทำไงแต่นี่คือแบบดูดิ ขับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ถนนโล่งเดี๋ยวกำลังจะมีแท็กซี่ปาดหน้าเข้ามานะครับเดี๋ยวดูได้ว่ามันจะเบรกไหมเนี่ยมันจะเบรกไหมเนี่ยมันเบรกแล้วมันชะลอแล้วมันไม่ได้เบรกให้เราแต่มันเหมือนยกคันเร่งชะลอให้เรานะครับลงมา40กว่าเนี่ยมันเตือนแล้วว่าความเร็วตกลงมาเยอะเกินไปแล้วพอเนี่ยแท็กซี่ออกไปรถมันเร่งให้ต่อเองนะครับทำเป็นเล่นไปไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะเดี๋ยวเราปึ๊บกำเบรกปิดเรื่องตัวไอ้นี้ไปนะครับลองเรื่องเครื่องยนต์หน่อยโอ้โคตรแรงเลยว่ะ มันแรงแบบนุ่มๆนี่โหมดสปอร์ตนะเครื่องยนต์สมูทมากคือ V4 V4 เนี่ยทั้งใน Street Fighter ทั้งในตัวพันนิกเล่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากเลยนะจังหวะเปิดคันเร่งพูดนี่เสียงพี่สั่นพอรู้สึกได้ถึงแรงจีที่มันโยนไปข้างหลังนะครับ อันนี้เรื่องโหมดสปอร์ตนะครับถ้าเรากลัวมันแรงไปเนี่ยเรากดที่ปุ่มซ้ายโหมดนะครับปรับเป็นโหมดทัวริงโอเคคันเร่งค่อยสมูทขึ้นหน่อยพอสปอร์ตมันก็สปอร์ตจริงๆนะด้วยความเป็นดูกตินะครับแรงไม่รู้จะแรงไปไหนกลัวคันเร่งแรงกันไปก็สามารถปรับได้นะครับเจ๋งว่ะผมขอลองหน่อยว่าครูซคอนโทรลสามารถใช้กับมอไซค์ได้ป่ะนะเดี๋ยวลดความเร็วมาหน่อยตอนนี้ผมกำลังตามพี่แก๊ปคันข้างหน้าอยู่นะมอไซค์มันก็รู้นะครับเจ๋งว่ะพูดเจ๋งเลยคือมันเป็นอะไรมันก็คือเรดาร์แล้วเรดาร์มันจับละเอียดนะตัวเซ็นเซอร์เรดาร์ตัวนี้คือผมเคยลองเล่นในรถยนต์คือมันฉลาดมากอารมณ์เหมือนรถยนต์ยุคใหม่ๆแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในมอเตอร์ไซค์ด้วยนะแต่โอเคอย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้ขนาดว่ามันจะเบรกให้เรานะเพราะว่าจังหวะถ้ามันเบรกเราก็คงจะตกใจหน้าดู ถ้าอยู่ๆขับแล้วรถมันเบรกให้เองนะโอ้โหช่วงล่างรู้ว่ามันเหินออกไปนะแต่มันเหินไปแบบนิ่งๆแบบนุ่มๆแล้วพอเหมือนปรับเนี่ยพอปรับเป็นโหมดทัวริง
รู้สึกว่าคันเร่งมันสมูทกว่าเมื่อกี้คือมันเนียนกว่าตรงที่ว่าอะไรมาสปอร์ตมันแรงไปพอมันจังหวะแรงมันก็จะแรงไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับแต่พอเป็นทัวริ่งนี่ผมว่าสำหรับโจทย์เดินทางกำลังสบายและกำลังดีนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งเลยนะผมแค่อยากทดสอบและลองให้ทุกคนดูจริงๆนะว่าระบบมันเป็นได้ขนาดไหนนะเมื่อกี้ผมแบบลองกั้นใจนะแบบลองดูเลยรถมันจะคือถ้าโอเคเกาะจิกคันข้างหน้ารู้แล้วมันทำได้แต่เนี้ยผมแบบลองไม่เบรกสาบานเลยว่าไม่ได้เหยียบเบรกแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้ไปเหยียบเบรกเท้าปล่อยมือก็จริงแต่ไม่ได้เหยียบเบรกเท้าเลยนะอยากรู้ว่าแล้วถ้ามันแบบเรามาเร็วแล้วอยู่มันมีรถปาดเข้ามามันแค่ยกคันเร่งอย่างเดียวหรือเปล่าสรุปไม่ใช่ด้วยนะมันมีการควบคุมเรื่องตัว engine brake control นะครับที่รู้สึกว่าคือเกียร์ผมคาไว้เกียร์5นะครับเมื่อกี้รถมันเปลี่ยนเกียร์เองไม่ได้ยังไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับแต่พอผมเห็นแล้วแม่งจะชนแล้วเว้ยอยู่ engine brake มันเหมือนมีการชิปเกียร์ขึ้นให้แต่รถมันไม่ได้ชิปเกียร์แต่มันคือ engine brake control แหละที่อยู่มันลังไว้ไม่ให้ชนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือมันได้แค่คำว่าแค่ชะลออย่างเดียวแต่ก็ถือว่าโคตรฉลาดแล้วแหละตั้งแต่สเต็ปตอนแรกผมคิดว่าอย่างที่บอกอะแค่ถ้าตรวจจับรถข้างหน้ามันแค่ยกคันเร่งเฉยๆปิดลิ้นปิดเสื้อแต่ไม่ใช่พอเข้ามาใกล้มากๆเรามาเร็วเกินไปหรือมีรถมาปาดหน้ามันมี engine brake control ขึ้นมาช่วยชะลอเราอีกโหโคตรเจ๋งเลยอะไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ยเอาตรงแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะผมเข้าใจว่าต้องเข้าเกียร์ว่างรถมันจะดับสูบนะครับแต่เมื่อกี้ตอนผมไหลเข้ามาในซอยอะแค่กำคัดเข้าเกียร์1กำคัดไว้เฉยรู้เลยว่ารถสูบหลังมันดับเสียงท่อมันเปลี่ยนนะครับแล้วพอเราเปิดคันเร่งมันก็ทำงาน4สูบต่อเดี๋ยวนี้รถดูคติมันโคตรฉลาดเลยเว้ยแล้วมีรายละเอียดหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะเพิ่งเจอโคตรรายละเอียดโคตรดีเลยคืออะไรรู้ไหมเห็นไหมตอนนี้ผมเอาขาตั้งลงอยู่ในรถรุ่นอื่นๆน่ะถ้าขาตั้งลงอยู่อย่างนี้แล้วเราเหยียบเกียร์1รถมันจะดับนะครับแต่เนี้ยดูคติเจาะจงเอาขาตั้งขึ้นมางัดคันเกียร์กรณีเนี่ยคุณเอาขาตั้งลงอยู่คุณจะเตะเกียร์ลงไม่ได้เลยเนี่ยกระทืบยังไงก็ไม่ได้นะเนี่ยโคตรแข็งเลยเก็บรายละเอียดดีมากอะเนี่ย ต้องขาตั้งขึ้นนะครับเนี่ยถึงจะสับ1ได้ลืมเข้าเกียร์ว่างตัวบายสปอร์ตผมว่าแต่ก่อนในสมัยรถยนต์เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยยังไงคนเราจะเลี้ยวก็ต้องมองกระจกข้างอยู่แล้วป่ะแต่ผมว่าหลายคนผมเอง1คนแหละที่มีโอกาสได้ขับรถที่มีตัวไฟเตือนมุมอับนะครับตั้งแต่นั้นมาเสียนิสัยเลยเพราะว่าแทนที่เราจะหันไปมองกระจกทั้งอันน่ะเรามองได้ห่างตารู้แล้วว่าจะมีรถจะแซงมาเราก็ไม่ต้องออกไปนะครับไม่งั้นปกติละพอจะออกมีรถเราก็ต้องชักกลับเข้ามานะครับก็ถือว่าตัวBy Sport Detect นี่โคตรเจ๋งแล้วมันไฟเตือนถือว่าเด่นมากนะครับความรู้สึกร้อนในการขับขี่ถามผมรู้สึกว่าตอนจังหวะที่ชะลอเนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆตรงนี้หน่อยแต่ถ้าเกิดวิ่งความเร็วเกิน80เกิน100เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องครับเหมือนความร้อนมันพัดออกไปเพราะด้วยความที่ท่อเสียขอท่อมันอยู่บริเวณนี้นะเราอาจจะรู้สึกร้อนหน่อยใส่กางเกงยีนก็ช่วยได้นะครับไม่แนะนำให้ใส่ขาสั้นอยู่แล้วต่อให้มันเย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งใส่ขาสั้นก็ไม่หล่อนะครับบอกเลยขี่บิ๊กไบค์ขนาดนี้แต่โคตรเจ๋งอะไหนพัดลมมอนอาร์มทำงานอะไรเนี่ยมันเป่ามาตรงบริเวณนี้เลยนะตัวพัดลมเป่าออกซ้ายขวานะครับไม่ได้เข้าหน้าแข้งเราโดนใจจริงๆโดนใจจริงๆไม่ถ้าเมื่อกี้ไม่เกรงใจว่าจะกระโดดมาขึ้นเบาะคนซ้อนแทนนะ เดี๋ยวดราม่าโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับขอขอบคุณทางดูคติไทยแลนด์ที่ให้ผมได้ลิ้มลองเจ้าดูคติ Multistrada V4S ที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของมอเตอร์ไซค์บนโลกนี้เลยดีกว่าเพราะผมยังไม่เคยเจอมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่ตอนนี้ทำได้ขนาดนี้เลยนะมันคือขั้นกว่าขึ้นมาอีกแล้วล่ะ โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ